ดาราสาวได้นาฬิกาเรือนใหม่สีเข้ากับรองเท้าแตะพอดีเลยล่ะค่ะเป็นนาฬิกาโดเรมอนนะคะทรงตรงความน่ารักของน้องเกลพี่สายพยูนะคะทรงตรงมาจากเซี่ยงไฮ้เลยล่ะค่ะโดยวันนี้นะคะทุกคนนะคะลงโมเมนต์ไปเที่ยวนะคะโดยเฉพาะป้าน็อตนะคะที่ลงรูปลูกสาวนะคะในโมเมนต์ที่ไปเที่ยวคืออยากจะบอกว่านอกจากความน่ารักก็จะมีความฮาที่พวกเราไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้กันค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักนะคะที่ทุกคนได้อัปเดตกันดีกว่าค่ะเป็นโมเมนต์การท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยเกลไปไหนชมความน่ารักของน้องเกลผ่านตากล้องของป้าน็อตนะคะทุกคนซึ่งป้าน็อตลงรูปน่ารักของน้องเกลพร้อมกับแคปชั่นว่ามันยังไงอะเกลทุกคนก็ดูได้ตามภาพเลยล่ะค่ะมันยังไงกันนะ